วัสดีชาวโลกหลายคนคงจะสงสัยว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาลุงฮิวหายไปไหนลุงฮิวได้ไปปฏิบัติภารกิจทางจิตวิญญาณมาจึงไม่สามารถนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ลุงฮิวก็ได้ไปพบหนังสืออีกหนึ่งเล่มเป็นหนังสือเรื่อง7 เดือนบรรลุธรรมลุงฮิวได้ไปเจอสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องรู้ให้ได้ก่อนตายคนหลายท่านคงสงสัยจะต้องรู้ทำไมก่อนตายไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วก่อนตายนั้นมีอะไรมากมายที่เราควรจะรู้มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าตั้งแต่วันที่คิดเรื่องการเกิดมาทำไมอย่างจริงจังใจฉันก็พลอยกลัวตายไปพร้อมกับความไม่รู้หลงตายเท่ากับหลงเกิดกลัวว่าจะเกิดไปเป็นเด็ก5 ขวบที่โตขึ้นเป็นคนแก่เกือบ100 ปีอีกครั้งแล้วครั้งเล่าพบพาความไม่รู้ให้เกิดใหม่ตายใหม่อย่างไร้ที่สิ้นสุดคนทั่วไปกลัวตายเพราะเกรงว่าไม่มีตัวตนที่หวงแหนแต่บัดนี้ฉันกลัวตายเพราะเกรงว่าจะเสียโอกาสในการเรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองฉันเกิดความอยากรู้ขึ้นมาจริงๆจังๆว่ามีชีวิตนี้ควรใช้ให้คุ้มที่สุดด้วยการเรียนรู้อะไรแน่ละที่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไม่สามารถสอดตาเห็นได้หมดว่ามีความรู้อะไรให้เลือกบ้างแต่ละคนอาจมีสิ่งที่ทำให้คิดไปเองว่าดีที่สุดวางไว้อยู่ตรงหน้าอยู่แล้วอาจจะตั้งแต่เกิดหรืออาจจะเข้ามาพอดีจังหวะในขณะที่กำลังแสวงหาสำหรับคนไทยที่เกิดมาอย่างไม่รู้อิโหนอิเหน่ทั่วไปพระพุทธศาสนาเหมือนเป็นคำตอบแรกหรือไม่ก็เป็นคำตอบสุดท้ายเพราะความเป็นพุทธศาสนานั้นยิ่งใหญ่และอยู่ในความยอมรับมาช้านานเห็นได้จากจำนวนวัดกว่า30,000 แห่งทั่วประเทศรวมทั้งการมีวันหยุดราชการวันสำคัญทางศาสนาปีละไม่น้อยแถมคำพูดกับความนึกคิดของชาวไทยก็มีคำศัพท์ทางพุทธเจืออยู่บ้างเช่นอุทานว่าอนิจจาหรือพุทโธส่วนตอนแสดงความขอบคุณคนให้ความกรุณาก็เปรียบว่าเหมือนพระมาโปรดแม้แต่นำคำสูงมาใช้ในเชิงลบเช่นใครจะไปตรัสรู้ล่ะดังนั้นสำนึกความเป็นพุทธจึงแทรกซึมอยู่ในใจของคนไทยมาจากอ่อนแต่ออกโดยไม่จำเป็นต้องรู้ตัวเมื่อชีวิตเกิดปัญหาหรือใจมีคำถามโลกแตกก็แก้ไม่ตกก็ย่อมต้องเล็งไปถึงคำตอบของพระพุทธศาสนาก่อนเพื่อนเป็นธรรมดาเช่นถ้าเคราะห์ร้ายก็มักนึกถึงการทำสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมในายเวรเป็นต้นฉันเฝ้าแต่เก็บน้ำความสนใจและความสงสัยใครรู้คำตอบว่าชีวิตเราควรรู้อะไรมากที่สุดในใจมาดหมายว่าคุณพ่อน้องออสจะเป็นผู้ให้คำตอบได้ในวันหนึ่งเพราะสิ่งที่แกบอกลูกนั้นแสดงถึงวิสัยของผู้มีความรู้เชิงพุทธอย่างลึกซึ้งในตัวเองและโอกาสก็มาถึงในวันเผาคุณตาน้องออสบรรยากาศในวัดทำให้ฉันไม่รู้สึกกระดากงักกับการกระแสะเข้าไปถามโดยเกริ่นตามตรงว่าฉันเคยได้ยินแกตอบคำถามลูกเสมอและบางคำตอบน่าสนใจมากเช่นคนเราเกิดมาเพราะติดค้างอยู่กับความไม่รู้เลยต้องมาเรียนรู้ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าที่ไม่รู้นั้นคืออะไรแล้วที่ควรรู้นั้นคืออะไรคุณพ่อลูกหนึ่งตอบยังไม่ลังเลว่ามนุษย์ทุกคนไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองครับฉันขมวดคิ้วย่นนึกเงียบๆว่าคำตอบของแกมีพลังทำให้ย้อนเข้ามารู้สึกในตัวเองดีอย่างน้อยฉันก็ถามตัวเองขึ้นมา2-3 ข้อในฉับพลันว่ามีความจริงใดเกี่ยวกับตัวเองที่ยังไม่รู้บ้างก็พบว่ามีอยู่มากเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นกลไกการทำงานในร่างกายอันซับซ้อนที่แม้แต่แพทย์ยุคปัจจุบันก็ไม่รู้ไปทั่วถึงหรืออย่างเช่นวันตายจะมาถึงเมื่อไรเหล่านี้เป็นตัวอย่างจริงเกี่ยวกับตัวเองที่กำลังปรากฏอยู่หรือกำลังจะต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทว่าไม่อยู่ในสำนึกรับรู้ของฉันแม้แต่น้อยฉันถามว่าถ้ารู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองแล้วจะได้อะไรคุณพ่อน้องออสตอบด้วยความมั่นใจว่าได้รู้ด้วยตัวเองว่าหมดความติดค้างเหมือนคนที่ชำระหนี้ได้หมด
ไม่จำเป็นต้องหาเงินมาจ่ายเพิ่มหรือเหมือนคนที่ทำงานใช้โทษในบ่อน้ำคำจบสิ้นแล้วไม่จำเป็นต้องกลับมาลงน้ำโสโครกอีกกับคำถามว่าต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองให้ละเอียดละออทุกแง่มุมเลยไหมเพื่อนบ้านผู้ทรงภูมิให้คำตอบคือรู้นิดเดียวครับไม่ต้องมากหรอกคือรู้กายใจนี้ไม่เที่ยงเกิดแล้วต้องดับลงเป็นธรรมดาเพราะมันไม่ใช่ตัวตนของใครเพียงมีอะไรมาประกอบประชุมเป็นรูปเป็นร่างชั่วคราวคล้ายแผ่นเหล็กล้อยางเครื่องยนต์เข้ามารวมรูปร่างขึ้นเป็นรถเก๋งแต่พอหมดอายุก็ถูกถอดเป็นชิ้นๆแบบต่างคนต่างไปมองไม่เห็นรูปของรถเก๋งคันเดิมในชิ้นส่วนใดๆอีกใจฉันวาบว่างไปชั่วขณะเมื่อจินตนาการเห็นว่าความว่างเปล่าไร้แก่นแท้ของรถยนต์ถึงกับอึ้งเงียบสักครู่ก่อนถามต่อด้วยความสงสัยว่าเมื่อฉันรู้สึกว่ากายใจของฉันว่างเปล่าเหมือนรถยนต์ที่ปราศจากตัวตนอย่างนี้แล้วถือว่าพอหรือยังครูทางธรรมของฉันตอบว่าไม่หรอกครับรู้แค่นี้เรียกว่าเป็นปัญญาจากการฟังและปัญญาจากการจินตนาการก็ตามยังเป็นปัญญาในระดับคิดไม่ใช่ปัญญาเห็นจริงประจักษ์แจ้งโดยจิตเมื่อกี้ใจวาบว่างไปทีหนึ่งยังไม่เรียกว่าเห็นด้วยจิตอีกหรือฉันจึงถามว่าทำอย่างไรจะรู้แจ้งโดยจิตต้องปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐาน4ครับคือเราย้ายที่ตั้งของสมาธิจากการงานและการเล่นในชีวิตประจำวันเปลี่ยนมาเป็นอีกที่ตั้งหนึ่งคือกายใจนี้คอยตามระลึกรู้ว่ากายใจนี้ไม่เที่ยงเห็นชัดว่าอะไรอย่างหนึ่งเช่นลมหายใจหรืออารมณ์สุขทุกข์นั้นเมื่อมีธรรมดาเกิดขึ้นก็ย่อมมีธรรมดาต้องดับลงแม้แต่การลังเลสงสัยความอยากรู้คำตอบของน้องในเวลานี้ก็มีขณะของการเกิดขึ้นเมื่อได้คำตอบก็ดับลงเช่นกันหรือถ้ายังสงสัยอยู่มีความคาใจอยู่ก็ต้องแปรปรวนไปอาจอ่อนตัวลงหรือเข้มขึ้นกว่าเดิมพอเห็นความไม่เที่ยงในกายใจเสมอจิตก็เลิกยึดมั่นสำคัญผิดเลิกมองว่าสิ่งนั้นเที่ยงเลิกหลงเขาว่าสิ่งนั้นเป็นของตัวของตนพอเห็นอย่างต่อเนื่องมากขึ้นจิตก็ขาดจากอุปทานที่ครอบงำมาแต่อ่อนแต่ออกเรียกว่าบรรลุมรรคผลมีดวงตาเห็นธรรมเป็นอริยะบุคคลของพระพุทธศาสนาฉันฟังแล้วยังรู้สึกคลุมเครือเพราะยังไม่รู้เรื่องใหม่อยู่มากก็รู้สึกด้วยว่าคุณพ่อน้องออสต้องเข้าใจชัดแจ้งในสิ่งที่พูดเป็นอย่างยิ่งฉันจึงยิงคำถามถัดมาคือจะทราบได้อย่างไรว่าเรารู้สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรรู้แล้วหรือยังของพระพุทธศาสนาแล้ววาระนั้นอะไรจะเป็นตัวบอกว่าเราไปถึงแก่นของพระพุทธศาสนาแล้วคุณพ่อรูปหนึ่งอึ้งไปพักใหญ่คล้ายทบทวนเฟ้นหาข้อมูลในธนาคารความจำก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่สุขุมนุ่มลึกพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าใครเข้าป่าหาแก่นไม้แต่ไปเจอกิ่งใบเจอสะเก็ดเจอเปลือกเจอกระพี้ก็อาจสำคัญว่าเป็นแก่นเพราะไม่ทำความรู้จักแก่นให้ดีเสียก่อนเลยได้สิ่งที่ไม่ใช่แก่นติดมือกลับบ้านลาภและสรรเสริญเปรียบเหมือนกิ่งใบศีลเปรียบเสมือนสะเก็ดสมาธิเปรียบเสมือนเปลือกญาณอย่างรู้ต่างๆเปรียบเสมือนกระพี้แต่แก่นสารที่แท้จริงคือความหลุดพ้นแห่งใจชนิดไม่กลับมากำเริบอีกสรุปคือถ้าเรายังไม่รู้จักภาวะของใจที่หลุดพ้นเด็ดขาดก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเรารู้สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรรู้เหมือนสายน้ำที่ปะทะใจคลื่นโครมดวงตาฉันตื่นเต็มกับคำว่าความหลุดพ้นแห่งใจแบบไม่กลับมากำเริบอีกหรือแก่นสารที่แท้จริงฉันแจ้งความจำนงขอเป็นลูกศิษย์ขอเรียนรู้วิธีการปฏิบัติธรรมตามหลักสติปัฏฐาน4กับผู้ให้แสงสว่างแรกซึ่งท่านก็ตบปากรับคำเป็นอย่างดีบอกว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้กันไปนั่งคุยกันได้ทุกวัน
พร้อมกับออกตัวว่าท่านยังเป็นผู้ครองเรือนยังมีห่วงผูกรัดแม้แต่ลูกเมียก็ยังตัดไม่ได้ไม่ใช่ผู้รู้แจ้งอันมีความหลุดพ้นแล้วแต่เมื่อสอนพื้นฐานเบื้องต้นให้ฉันระยะหนึ่งก็จะพาไปกราบพระอาจารย์ของท่านในภายหลังนัดแนะจะเริ่มไปบ้านท่านตั้งแต่เย็นวันต่อมาฉันอิ่มอกอิ่มใจถึงจะไม่มีคำตอบหรือหนทางแจ่มแจ้งแต่อย่างน้อยก็อุ่นใจว่าเจอครูผู้ชี้ทางเป็นความสว่างที่เหลือคือไปศึกษาเราเรียนกับท่านเต็มกำลังฉันโชคดีเหนือความโชคดีมีผู้ให้คำตอบที่สุดในชีวิตไม่พอยังมาประชิดติดบ้านอย่างนี้อีกข่าวดีข่าวมงคลพึ่งปรากฏข่าวร้ายข่าวสุดอัปมงคลก็ปวดติดไล่หลังมาเพียงชั่วข้ามคืนชีวิตคนไม่แน่นอนแค่เดินทางไปงานศพตัวเองก็มีสิทธิ์ตายได้ครูธรรมะของฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ร้ายแรงเสียชีวิตทั้งครอบครัวระหว่างทางกลับบ้านท่านเป็นครูธรรมะที่สอนฉันหลายอย่างในคราวเดียวทั้งความจริงผ่านปากทั้งความจริงผ่านความตายฉันพูดไม่ออกเป็นคนเดียวในบ้านที่ตะลึงถึงหน้าซีดในบ้านที่ตะลึงหน้าซีดเหมือนญาติสุดที่รักต่างจากคนอื่นซึ่งอย่างมากแค่คุยกันแซดด้วยความตกอกตกใจกับการจากไปของเพื่อนบ้านที่คุ้นหน้ามาหลายปีอกใจฉันจุกแน่นไปหมดเหมือนคนหิวจัดที่เห็นอาหารวางรอโชยกลิ่นหอมหวนยวนใจอยู่ใกล้ๆแล้วแต่มัวชะล่าใจไปครึ่งนาทีก็มีใครมาตัดหน้าเอาไปเสียก่อนเสียดายสายเกินไปพบหน้าผู้รู้แล้วทำไมถึงไม่รีบถามให้ละเอียดเหตุใดจึงเชื่อว่าพรุ่งนี้มีให้ถามอีกทั้งที่ความจริงคือจะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้วความตายของครูทำให้ความกระหายใคร่รู้ของฉันถูกเร่งเร้าให้ร้อนแรงยิ่งขึ้นเหมือนครูของฉันสอนตรงๆว่าชีวิตเป็นสิ่งไม่ควรประมาทจะตายเมื่อใดไม่อาจพยากรณ์มัจจุราชมักถึงตัวโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าถ้าวันนี้ยังมีกำลังก็ควรทำกิจที่ควรทำที่สุดทำแล้วคุ้มกับการเกิดมากที่สุดเพื่อจะไปเสียใจในภายหลังวันสุดท้ายมาถึงแล้วยังไม่ใช่โอกาสทองให้สมค่าดังนั้นลุงฮิวขอฝากผู้ฟังผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามลุงฮิวอยู่ก็ขอให้ทุกท่านใช้สติในการดำเนินชีวิตอย่าผัดวันประกันพรุ่งวันนี้มีอะไรสามารถทำได้ก็ให้ทำและลุงฮิวได้เจอจดหมายเหตุของท่านพุทธทาสเกี่ยวกับมรณสติคนสมัยก่อนถ้าคิดถึงความตายเขารีบทำความดีให้มากก่อนตายทีนี้คนสมัยนี้เมื่อคิดถึงความตายว่าต้องตายแน่นี้มันรีบกินรีบเล่นรีบเอาเปรียบคนอื่นลุงฮิวก็ขอฝากช่องตื่นแต่ดึกและรายการที่อยู่ในช่องของตื่นแต่ดึกเขาด้วยแล้วพบกับลุงฮิวใหม่ในวันพฤหัสหน้าสวัสดีชาวโลก